ดูหนูในโซเชียลรับรองมีหนูแน่นอนลูกใน Facebook คุณพ่อคุณแม่นะคะจะได้มีคนมากดไลค์อุ้ยลูกเก่งจังเลยน่ารักที่สุดฟังทิปไอ้อ้าวเชฟสัตว์กล้ามาเหรอโอ๊ยเหยียบหนูอ่ะทำไมพี่เด็กเหยียบก้มไปฟังกว้างรักอิสเลนมาในแนวโรแมนติกรักใสๆก็ไปเลย